มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยค่ะก็คือการทำฐานนะคะของที่วางเต้าหู้ของเรานะคะเราจะใช้ไม้สนนะคะในการทำค่ะจะต้องเป็นไม้ที่ค่อนข้างหนานะเพราะว่ามันจะได้เสียบแผ่นอะคริลิกได้ค่ะสำหรับการตัดวันนี้นะคะเราจะไม่ได้ตัดจนไม้ขาดนะคะเราจะทำการแค่เหมือนเสาะร่องลงไปนะคะก่อนอื่นเลยอย่างแรกก็คือจะต้องปรับใบนะคะไม่ให้กินเนื้อไม้จนตัดขาดนะแล้วก็อย่างสำคัญสุดๆเลยค่ะสำหรับการตัดไม้ชิ้นเล็กนะคะก็คือว่าจะต้องแคมล็อกให้แน่นหนาที่สุดเลยนะคะเพราะว่ามันจะอันตรายนะคะพวกไม้ชิ้นเล็กเนี่ยพอตัดแล้วเนี่ยมันอาจจะไปโดนใบแล้วก็ปลิวได้นะต้องล็อกให้แน่นๆเลยค่ะนี่ค่ะตัดเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้นะคะเราจะตัดไม้ที่10องศานะคะตอนแรกเนี่ยเราตัดเป็น25องศามันไม่ได้นะคะตั้งแล้วมันล้มนะคะดังนั้นก็เลยตัดแค่10องศาพอค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะฐานไม้ของเราค่ะต่อไปนะคะเราก็มาลองเสียบอะคริลิกกันดูค่ะแค่นี้เองค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับฐานแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะไม่มีเลื่อยก็ไม่เป็นไรค่ะเราเปลี่ยนมาทำจากปูนกันค่ะอย่างแรกที่ต้องมีนะคะก็คือถ้วยพลาสติกนะคะขอให้เป็นแบบแข็งๆหน่อยนะคะต่อไปค่ะเรามามาร์กจุดนะคะที่เราจะตัดกันอันนี้ค่ะเป็นเคล็ดลับนิดนึงนะคะถ้าเราเอานะดินสอใส่รูนะคะแล้วก็หมุนเนี่ยมันจะได้เส้นนะคะที่ตรงนะคะแล้วก็ตัดได้ง่ายนะคะนี่ค่ะต่อไปก็มาตัดกันเลยค่ะอันนี้นะคะด้านข้างนะคะก็เจาะนะคะให้เป็นรูอย่างนี้นะคะทำมุม10องศานะคะนี่ค่ะแล้วก็เสียบแผ่นอะคริลิกลองดูนะคะว่ามันโอเคไหมต่อไปค่ะก็มาผสมปูนกันเลยค่ะสำหรับเนื้อปูนะคะก็ขอให้มันแบบประมาณนี้นะเหนียวๆนิดนึงไม่เหลวเกินไปค่ะแล้วก็อย่าลืมเคาะไล่อากาศด้วยนะคะอันนี้นะปูนมันอาจจะล้นออกมาจากรูที่เราตัดเอาไว้นะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราเอาอะคริลิกเนี่ยมาเสียบลงไปนะมันก็จะไม่ไหลออกมาแต่ถ้าเพื่อนๆตัดรูมันใหญ่ไปนะมันไหลออกมาก็ให้เอาเทปกาวเนี่ยแปะช่วยได้เหมือนกันค่ะหลังจากที่ทิ้งไว้นะคะให้ปูนเนี่ยแห้งประมาณ8ชั่วโมงเนี่ยก็ให้เรามาดึงแผ่นอะคริลิกออกก่อนนะคะส่วนตัวปูนฐานเนี่ยทิ้งไว้อีก1วันนะคะแล้วค่อยมาแกะออกนะนี่ค่ะก็ได้แล้วนะคะฐานที่ทำจากปูนค่ะต่อไปค่ะเราก็มามาร์กจุดนะคะตีเส้นนะคะสำหรับที่ว่าเราจะเป็นตัวเจาะนะคะว่าจะใส่รูต้มหูตรงไหนนะคะอันนี้ก็ตามใจเพื่อนๆเลยค่ะอยากจะได้ประมาณไหนนะคะอันนี้เรามาร์กไว้2แบบนะคะจะเป็นจุดกับกากบาทนะคะเพราะว่าเราจะเจาะรู2ขนาดนะคะสำหรับรูที่เป็นกากบาทเราจะเจาะรูเล็กนะคะอันนี้นะให้พอดีใส่กับก้านนะคะแต่ว่าไม่ให้หัวของต้มหูหลุดไปนะส่วนอีกอันนึงค่ะเป็นขนาดใหญ่นะคะพอที่จะใส่แป้นลงไปได้นะคะนี่ค่ะเรามาเจาะอันใหญ่ก่อนเลยนะคะนี่ค่ะให้แบบแป้นมันสามารถใส่ลงไปได้แบบสบายๆนะคะต่อไปค่ะเราก็มาเจาะรูเล็กกันนะคะอันนี้นะคะเราขอเปลี่ยนเครื่องมือนะอันนี้เราใช้เครื่อง Dremel นะคะอันนี้นะเพราะว่าเราใช้สว่านเนี่ยมันจะยากนะเพราะว่าเนี่ยเราเจาะรูเสร็จใช่ไหมคะเราจะต้องลากนะคะให้รูเล็กกับรูใหญ่เนี่ยมันทะลุเชื่อมถึงกันนะคะนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะจะได้เป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็มาแกะลอกกระดาษที่แปะแผ่นอะคริลิกออกกันค่ะนี่ค่ะได้ออกมาจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าเจาะรูที่มันเชื่อมกันเนี่ยมันยากไปก็ให้เจาะแค่รูเล็กอย่างเดียวก็ได้นะคะขั้นตอนต่อไปค่ะก็คือเราก็เอากระดาษทรายนะคะมาฉีกให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ม้วนๆอย่างนี้นะคะให้เป็นม้วนนะแล้วก็เอาเข้าไปขัดในรูนะคะเพราะว่าเวลาเจาะอะคริลิกเนี่ยมันจะค่อนข้างคมนะเดี๋ยวบาดมือแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับนะคะแท่นที่ใส่เต้าหู้ของเรานะคะแค่เอาอะคริลิกมาเสียบกับฐานก็ได้แล้วค่ะส่วนอันนี้นะคะที่เราเจาะเป็นรูใหญ่แล้วก็รูเล็กเชื่อมต่อกันเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยนะคะอยากที่จะทำให้มันเนี่ยใส่นะคะตัวต้มหูลงไปนะคะโดยที่ผ่านแป้นแล้วเราก็ไม่ต้องคอยเอาเข้าเอาออกนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีอุปกรณ์ก็เจาะแค่รูเล็กอย่างเดียวก็ได้ค่ะนี่ค่ะสำหรับอันนี้นะคะฐานไม้ของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างเบานะคะเราก็เลยตัดไม้เสริมนะคะที่ด้านหลังนะเพิ่มความแข็งแรงไม่ให้กระดกนะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้ค่ะต่อไปค่ะเรามาลองฐานปูนของเราบ้างดีกว่านี่ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะรู้สึกว่าไม่ชอบสีของปูนก็สามารถเอาสีอะคริลิกมาทาได้เหมือนกันค่ะส่วนอันนี้ค่ะเป็นของแถมนะคะเนื่องจากว่าเราตัดไม้ผิดนะคะที่เราบอกนะว่าเราตัดเป็น25องศาแล้วมันตั้งไม่อยู่นะคะมันล้มค่ะเราก็เลยเอามาเป็นแท่นตั้งโปสการ์ดซะเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะถ้ายังไงฝากกดไลค์ฝาก Subscribe หรือว่าฝากแชร์กันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ